นี้ก็มีโอกาสได้มาเจอพี่นนท์จากอินจันทร์ Atelier อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากแก๊ปที่แวะมาขอบคุณเช่นกันนะพี่บ้านที่เรามาดูนี้เนี่ยจะเป็นบ้านไซส์กระทัดรัดนะครับที่ดินเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก78 ตารางวา78 ตารางวาพื้นที่ภายในคือประมาณ173ไม่เกิน175 ตารางเมตรครับพอเราอายุเยอะขึ้นเราเริ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้นเนี่ยปรากฏว่าความเล็กหรือความพอดีเป็นสิ่งที่พี่โฟกัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านหลังนี้ครับเพราะว่าบ้านหลังนี้จริงๆพี่ไม่ได้ออกแบบให้กับตัวพี่เองโดยตรงแต่พี่ออกแบบไว้ให้คุณแม่ภรรยาอ๋อครับคือครั้งที่แล้วที่เราเจอกันที่บ้านพี่ครับและพี่เล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวจะมีบ้านคุณแม่อันนี้แหละครับผมจำได้เพราะเหมือนถ้าบ้านหลังนั้นเนี่ยจะมีเหมือนห้องนอนคุณแม่ที่เล็กๆหน่อยแล้วที่พี่บอกว่ามีการแชร์ห้องน้ำกันมีแบบนี้ซึ่งมันอาจจะยังดูไม่ proper อะไรอย่างเงี้ยนะพี่เพราะว่าจริงๆก็คือมีแผนที่จะให้คุณแม่มีบ้านเป็นของเขาเองเวลาที่เรามองคุณแม่มันคล้ายๆกันมันจะมองเห็นตัวเองไปด้วยว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางไปสู่ผู้สูงวัยเช่นกันเพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกับคล้ายๆกับหัวใจเดียวกันว่าแล้วเราจะออกแบบบ้านให้กับคนที่อายุเยอะขึ้นแต่ว่าหัวใจยังหนุ่มสาวแต่ในท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะต้องเป็นผู้สูงวัยนั่นแหละเราจะต้องเตรียมอะไรไว้ให้เขาบ้างมันก็จะเป็นบ้านที่ไซส์เล็กมีความพอดีไม่ใหญ่เกินซึ่งหมายถึงว่าเราได้ดูแลง่ายใช่ไหมพี่ใช่ครับแล้วก็จะมีเรื่องของ universal design ด้วยใช่ไหมใช่ภาระของบ้านจริงๆคือการดูแลรักษารายจ่ายที่เป็นกำลังเวลาแล้วก็เงินที่เราต้องเอามาดูแลรักษาเขาเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยได้ข้อสรุปกับคุณแม่แล้วก็พลอยร่วมกันว่าเราอยากให้ไอ้ความพอดีอันเนี้ยแสดงออกมาให้อย่างชัดเจนเลยว่าไอ้รสนิยมของพี่ที่เป็นความพอดีเป็นแบบไหนแต่สิ่งหนึ่งที่พี่เอามาถ่วงน้ำหนักกับความพอดีของพื้นที่ภายในเนี่ยมันคือการที่พี่มาขยายพื้นที่ภายนอกครับแก๊ปพี่มองว่าพื้นที่ภายนอกเนี่ยมันเหมือนกับเราไปสิ้นเปลืองก็จริงนะแต่จริงๆแล้วมันคือความรื่นรมที่เราจะได้ครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นในหลายๆพื้นที่หลายๆมุมของบ้านนะครับว่าถึงแม้พื้นที่มันจำกัดแล้วแหละแต่พี่นนท์ก็ยังคิดเผื่อไว้ว่าตรงนี้มันต้องมีต้นไม้มันต้องมีที่ที่เราต้องออกมาเดินได้ใช่ครับไม่ได้ว่าเหลือพื้นที่ให้เฉพาะห้องข้างในอย่างเดียวเท่านั้นครับไม่ห่วงพื้นที่ข้างนอกแต่ห่วงพื้นที่ข้างในให้มันพอดีก็ไอ้พื้นที่ตรงนี้แกที่เราเห็นกันเนี่ยจริงๆคือเรายืนกันอยู่ตรงพื้นที่จอดรถวิธีการที่บ้านหลังนี้มันถูกออกแบบด้วยลักษณะรูปร่างที่ดินที่หน้ากว้างมันสักประมาณ1ส่วนแล้วก็ความลึกเนี่ยประมาณ2ส่วนสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยลึกยาว1 ต่อ 2เลยนะครับสิ่งที่พี่คิดเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่เราเรียกว่าเป็นชั้นจากหน้าไปหลังข้างหน้าเราทำให้มันดูโปร่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องของฟังก์ชันของที่จอดรถแล้วก็ไม่ได้อยากให้ลักษณะของหมู่บ้านหรือว่าตัวบ้านเราที่เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านมันดูทึบแต่เสร็จแล้วผ่านเข้ามาจากความโปร่งพี่ก็ต้องสกรีนให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยกับคุณแม่ก็จะมีเขาเรียกว่าผนังสกรีนบังตาแต่ก็ต้องการให้กึ่งโปร่งด้วยก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงจากความโปร่งเส้นเล็กไปเป็นความโปร่งเส้นหนาก็เป็นบล็อกช่องลมแล้วค่อยไปเป็นเลเยอร์ของต้นไม้บังตาแล้วค่อยไปเป็นหน้าต่างเปิดเพราะฉะนั้นหน้าไปหลังมันจะถูกคิดเป็นชั้นครับจากความโปร่งไปสู่ความทึบมากขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งก็เป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัวแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยด้วยใช่ครับครับอย่างเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าเรื่องของการจัดการให้มีพื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่ภายนอกเนี่ยข้างหลังเราตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะจอดรถเยอะตรงนี้มันจอด3คันก็ได้แต่นี่คือพี่ก็ยังเผื่อว่า2คันก็พอแต่ให้พื้นที่กับสวนใช่ไหมครับไม่ได้บอกแม่ยายด้วย เราคำนวณกันภายในบ้านเนี่ยเรารู้ว่าครอบครัวเราแม็กซิมัมจริงๆเราใช้รถกัน2คันอันนี้มันแค่เป็นสแปร์สำหรับคนอื่นที่จะมาแปลงให้มันกลายเป็นคันที่3หรือว่าอะไรว่ากันไปแต่ถ้าเราเลือกต้อนรับคนเรื่องของต้นไม้เป็นสิ่งแรกเพราะมันก็จะเป็นเหมือนเป็นเวลคัมคอร์ดหรือเป็นอะไรใช่ครับแล้วอย่างเรื่องของต้นไม้ที่พี่เลือกไว้ด้านหน้าบ้านนี่เลือกเป็นต้นอะไรยังไงบ้างพี่อยากได้ต้นไม้ที่มีรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างเป็นพุ่มกลางใหญ่เพื่อให้เป็นเหมือนกับประธานของความรู้สึกพื้นที่นี้แต่ว่าสิ่งที่พี่คิดในใจตลอดเวลาคือพี่ต้องเลือกต้นไม้ใหญ่ที่เป็นใบใหญ่เพราะว่าเราอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านอยู่ใกล้กับเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใบมันแห้งแล้วร่วงแล้วเป็นใบเล็กเนี่ยพี่เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะเคืองกันเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยพยายามไปหาต้นไม้ใบใหญ่แล้วพี่โชคดีมากว่าพี่เจอต้นองุ่นทะเลต้นใหญ่อันเนี้ยซึ่งหายากพอสมควรเขาใบหนามีรูปร่างรูปทรงในสิ่งที่เราอยากได้แล้วก็ไม่เป็นภาระของเราและเพื่อนบ้านครับพ
พอลงมาที่ระดับดินที่มันต่ำกว่าระดับรั้วเนี่ยพี่ต้องการให้เกิดเป็นความเขียวในแต่ละสีกับ texture ใบที่ต่างกันถ้าเป็นอย่างตรีชวาเขาก็จะมีลักษณะคือช่อดอกขาวที่พุ่งขึ้นในขณะที่โคนต้นก็เป็นหลิวเลื้อยที่มันส่งประเด็นเรื่อง texture ให้มันมาล้อกันกับเจ้าตัวเล็บครุฑ5แฉกอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะได้สีเขียวอ่อนสีเขียวเข้มอะไรประมาณนี้แต่พอปลิ้นไปบริเวณใกล้ตัวบ้านเนี่ยอันเนี้ยพี่พยายามจะเลือกทรงพุทธกุหลาบเพื่อให้มันล้อไปกับทรงขององุ่นทะเลแต่ว่าเพื่อไม่ให้ใบมันดูน่าเบื่อเกินไปพี่ก็เปลี่ยนใบเป็นใบใหญ่ของต้นไม้คลุมดินประเภทพวกเสน่ห์จันแดงมันก็จะได้แบบความรู้สึกของสวนที่มีใบหลากหลายประมาณโอเคครับเดี๋ยวให้พี่นนท์พาไปดูด้านในต่อเดี๋ยวเราลองดูธีมว่าสวนกับบ้านประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นประตูชั้นที่2นะครับเป็นประตูความปลอดภัยของคุณแม่ก็จะมีเนี่ยทางเดินขึ้นบ้านแล้วก็ไปทางซ้ายแล้วก็ไปทางขวาอันนี้ที่แก๊ปจะเห็นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ทำความเข้าใจง่ายว่าเชิญเดินขึ้นเลยครับอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นสวนรับหน้าที่2ครับถัดจากต้นองุ่นทะเลก็จะกลายเป็นต้นว่าน้ำโขงพี่เพิ่งรู้จักชื่อเขาแต่เห็นเขามานานแล้วแต่ว่าวันนั้นก็เลยตัดสินใจค้นหาจริงจังชอบส่งเขาครับตรงนี้คือพื้นที่ที่เราเรียกว่าลานหน้าประตูบ้านสำหรับการพบเจอพูดคุยโดยที่เราอาจจะไม่ได้เชิญแขกเข้าบ้านขนาดนั้นเช่นเจอกันไวๆพูดคุยกันไวๆอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นการวางของแล้วเข้าเปิดประตูเข้าบ้านหยิบกุญแจหยิบอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมันมีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกสนใจแล้วก็จะบอกทุกๆคนด้วยว่ามีคุยกับพี่นนท์ว่าบ้านหลังเนี้ยจริงๆด้วยไซส์ที่ดินแล้วก็ด้วยพื้นที่สอยเนี่ยมันจะทำให้น้องนึกภาพว่ามันก็จะเป็นบ้านจัดสรรในระดับราคาเริ่มต้นที่หลายๆคนจับต้องได้แต่ผมรู้สึกว่าในแง่การดีไซน์พอเรามีการเล่นเรื่องมิติการออกแบบที่มันหลากหลายมันทำให้บ้านมันดูมีความน่าอยู่แล้วก็มันดูลงตัวมากขึ้นอย่างถ้าเป็นบ้านทั่วไปอะพี่สมมติว่ามาถึงเปิดประตูเจอที่จอดปุ๊บมันก็จะอาจจะมีเป็นแค่เปลี่ยนระดับแล้วก็เข้าบ้านประตูตรงๆใช่ไหมฮะแต่ของพี่เนี่ยพี่ยึดประตูเข้าออกซ้ายขวาเป็นตัว S เลยใช่ไหมพี่มันก็จะเกิดการเดินเกิดระยะที่เราค่อยๆเหมือนค่อยๆ experience ไปเรื่อยๆก่อนที่จะเข้าบ้านใช่ไหมสิ่งที่เราให้ความสำคัญคือเราเรียกกันว่าพื้นที่เปลี่ยนผ่านการเปลี่ยนผ่านอย่างมีฟังก์ชันที่ละเอียดขึ้นอันนี้มันช่วยทำให้ชีวิตของเราเป็นระเบียบมากขึ้นซึ่งถ้าเราสามารถเอาไอ้เจ้าพื้นที่เปลี่ยนผ่านเนี้ยให้เป็นหนึ่งในประสบการณ์นะอันนี้คือเรื่องของบรรยากาศใช่ไหมแต่ว่าไอ้การเปลี่ยนผ่านแล้วให้มันได้ฟังก์ชันได้ด้วยอันเนี้ยก็คือหน้าที่ของสถาปนิกด้วยสิ่งที่พี่พยายามจะนำเสนอในสมการอันนี้เมื่อเราสูงวัยมากขึ้นเนี่ยการใช้สอยพื้นที่ภายนอกจริงๆมันก็คือกิจกรรมที่เราใช้ไม่ได้ต่างอะไรจากภายในหรอกมันมีฟังก์ชันของมันเหมือนกันตัวอย่างนะถ้าเกิดว่าถอยรถแล้วเปิดประตูเอาของจากหลังรถยังไงถ้าไม่มีระยะถ้าคุณแม่เดินมาแล้วไม่มีระยะในการที่จะวางของก่อนเปิดประตูบ้านทำยังไงเพราะฉะนั้นไอ้จังหวะสิ่งเหล่านี้พี่เชื่อว่ามันอยู่ในความคิดของคนทำบ้านทุกคนนะเพียงแต่ว่าถ้าไม่ได้มีโอกาสคุยกันแล้วถูกโน้ตให้เป็นบรีฟความถี่อันนี้มันจะละเอียดขึ้นแล้วมันจะจับสัญญาณกันได้ง่ายขึ้นครับเราก็เลยเอาบ้านเราอีกแล้วเอาบ้านเราอีกแล้วเป็นที่เขียนสมการใหม่ครับแต่ก็อยากให้ทุกคนมองว่าพื้นที่ภายนอกอย่างที่พี่นนท์บอกมันไม่ได้เป็นพื้นที่เปล่าประโยชน์ไม่เลยเพราะเราสามารถมาใช้งานมันได้แต่ก็ต้องผ่านการดีไซน์อย่างดีเช่นว่าอย่างที่เรานั่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีชายคามีอะไรที่มันมาทำให้เราสามารถนั่งได้ทั้งวันไม่ใช่ว่าร้อนแล้วก็ไม่อยากนั่งใช่จริงๆตอนที่เราเดินเข้ามาจากโซนผนังบางตาที่เป็นบล็อกช่องลมเนี่ยครับมันมีทางไปได้ถึง3เส้นทางทางที่ชัดเจนที่สุดก็คือทางที่เราเดินขึ้นมานั่งกันตรงนี้นี่แหละก็คือเข้าบ้านเลยนะครับกับอีกอันนึงก็คือไปทางขวาและอันท้ายที่สุดก็คือไปทางซ้ายใช่ไหมครับมันเป็นสิ่งที่เราพยายามจะเอื้ออำนวยให้กับคุณแม่ที่เป็นเจ้าของบ้านว่าถ้าคุณแม่อยากจะไปในทางที่เป็นเรื่องของงานเซอร์วิสไปทางขวานะครับ
มันก็จะมีทางลาดพาคุณแม่ไปในขณะที่อะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องความลื่นลมของตัวเองครับแล้ว direct ไปที่ห้องนอนเขาเลยเนี่ยคุณแม่จะไปทางซ้ายก็คืออย่างที่พี่นนท์บอกมันจะเป็นเหมือนทางเดินที่เดินได้โดยรอบบ้านเราก็เลือกได้ว่าจะไปซ้ายหรือขวาใช่ครับถ้าสมมุติว่าให้พี่นนท์พูดทีว่าถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาไปเนี่ยส่วนที่เราจะเจอมันจะเป็นเซอร์วิสมันจะมีห้องอะไรยังไงบ้างครับเอาง่ายเลยส่วนนี้ที่ยื่นออกมาอันนี้คือห้องครัวนะครับอันนี้คือครัวอันนี้ห้องครัวเพราะฉะนั้นหน้าต่างตรงบริเวณหัวมุมตรงนี้เวลาที่คุณแม่ทำครัวล้างจานคุณแม่จะยังสามารถมองออกมาดูว่าภายนอกเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเพราะฉะนั้นส่วนที่อยู่ติดกับครัวมันก็เลยกลายเป็นพื้นที่อย่างเป็นครัวขัดควันขโมงเดินต่อเนื่องไปเป็นพื้นที่เก็บของและพื้นที่ซักล้างเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินไปทางฝั่งด้านขวาของตัวบ้านเนี่ยมันคือการเดินไปหาสิ่งที่เป็นเรื่องงานบริการของตัวบ้านครับมันก็จะมีประตูเข้าที่เรามักจะเรียกกันว่าเป็นประตูเซอร์วิสนี่แหละก็จะอยู่ฝั่งด้านนี้ซึ่งก็จะเข้า access มาครัวได้เลยแล้วก็สามารถเดินไปจนถึงหลังบ้านได้เลยใช่พอเลี้ยววนใหม่ทีนึงเป็นสวนหลังบ้านครับมันมีลักษณะเป็นเหมือนกับสวนกระถางครับแล้วพอมันวนต่อเนื่องมาทางข้างบ้านมันก็จะเริ่มเป็นเปลี่ยนจากไม้ชื้นมาเป็นไม้ที่โดนแดดไม้ชะลูดแล้วก็ไม้เลื้อยเกาะกำแพงครับซึ่งอย่างที่พี่นนท์บอกว่าด้านซ้ายหลังสุดจะเป็นห้องนอนคุณแม่ใช่ครับแล้วก็สามารถจะเข้าได้เช่นเดียวกันใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นเราต้องคิดแล้วแหละว่าวันที่คุณแม่แข็งแรงร่างกายปกติเลยเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเป็นเรื่องเหมือนกับเป็นทางเดินรื่นรมธรรมดาแต่ว่าเมื่อคุณแม่เจ็บป่วยทางลาดที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นทางลาดที่มัน direct ไปที่ห้องนอนเขามันก็จะกลายเป็นเรื่องที่อุปกรณ์ใดๆเกี่ยวกับงานพยาบาลจะสามารถเข้าออกตรงนั้นได้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในบ้านต่อโอเคได้ครับเดี๋ยวให้พี่รนพาเข้าไปนะครับเนี่ยเราก็เตรียมไว้เป็นเหมือนกระป๋อเล็กๆสำหรับเป็นพื้นที่ถอดรองเท้าอยู่แล้วก็แกก็เห็นว่าบ้านก็จะตรงไปตรงมาง่ายๆเลยครับเดินเข้ามาปั๊บเป็นโถงตรงเข้าไปแล้วก็ทุกอย่างก็แจกออกขวาแจกออกซ้ายแค่นั้นครับโอเคเลยครับสำหรับพื้นที่ส่วนแรกตรงนี้เนี่ยที่พี่นนท์บอกว่ามันจะเป็นเหมือนกระป๋อก็คือจะเห็นว่ามันมีเรื่องของระดับต่างกันนิดนึงใช่ครับตั้งแต่หน้าบ้านเข้ามาก็ประมาณสักไม่กี่เซนนี้นะพี่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยจะถูกทิศว่าเรายังคงใส่รองเท้าได้อยู่ใช่ตรงพื้นที่ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับพื้นที่เข้าบ้านมาปั๊บแล้วก็สู่พื้นที่นั่งถอดรองเท้าอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้านะครับใช่อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้าที่นานๆใช้ทีใช่ไหมครับพวกนี้ก็จะเป็นชั้นที่ใช้บ่อยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้าเหมือนกันแล้วก็อันเนี้ยคือที่พี่เรียกว่าเป็นบาร์พักของก่อนที่จะเข้าห้องครัวเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในแนวแกนของห้องครัวตรงไปที่ตู้เย็นส่วนครัวตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ตัว U ใช่ไหมครับใช่ของคุณแม่เนี่ยเขาชัดเจนว่าเขาอยากได้เป็นครัวเพื่อทำอาหารมันก็เลยกลายเป็นว่าตู้เย็นไซส์ใหญ่อ่างล้างจานใหญ่ลึกถึงแม้ว่าจะเป็นขนาดกระชับแต่ว่าในฟังก์ชันในอ่างจะต้องมีความหลากหลายประมาณนึงเตาอบไมโครเวฟเตาทำอาหารแล้วก็เครื่องดูดควันมันจะต้องอยู่ในวิถีที่คนทำอาหารเขาเป็นที่รู้กันนะครับว่าเขาจะได้ใช้ยังไงแล้วก็ล้างจานเยอะน้อยแค่ไหนแล้วก็จะมีครัวสำรองที่ออกไปสำหรับกลิ่นแรงประมาณนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมก็ชอบก็คือตรงนี้จะเห็นว่ามีม่านอยู่ที่พี่นนท์บอกว่า พอเปิดม่านออกก็จะเป็นเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าใช่ซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่ามีแม่บ้านเราอาจจะรีดผ้ามุมนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ครับนี่ก็จะเป็นพื้นที่กลางที่ทุกคนมาอยู่ด้วยกันนะครับก็ฝั่งที่ชิดด้านหน้าต่างหน้าบ้านก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารแล้วก็ฝั่งที่ชิดเข้าไปข้างในก็จะเป็นชุดโซฟาดูทีวีครับซึ่งจริงๆมุมนี้เนี่ยก็จะมองไม่เห็นเวลคอร์ดด้านหน้าที่เมื่อกี้เรานั่งคุยกันข้างนอกเลยพี่แล้วก็จะเห็นว่าพี่นนท์ก็เลือกเป็นแบบว่าไซส์ของหน้าต่างแบบใหญ่เลยนะพี่ครับพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยพอเราเริ่มพิจารณาความเป็นห้องเราเริ่มลงไปในความถี่ประมาณที่เราเรียกกันว่ามุมของการใช้ห้องเราก็เลยเริ่มคิดออกว่ามุมนี้จะเป็นมุมที่เป็นแสงธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็สัมผัสกับไอ้เรื่องของส่วนที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นในขณะที่อีกด้านหนึ่งของห้องหรืออีกมุมหนึ่งของห้องกลายเป็นมุมที่เป็นแสงประดิษฐ์เพราะมันเกี่ยวข้องกับแสงที่เราสามารถปรับให้มันมีความมืดสว่าง
สัมพันธ์กับทีวีและการนอนอะไรอย่างเงี้ยครับที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศใต้แล้วก็ฝั่งทางด้านหลังพี่เนี่ยคือทิศตะวันตกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสงเช้าถ้าเป็นเช้าแบบเช้าตรู่เลยเนี่ยจะยังไม่มีแสงเพราะว่าเพื่อนบ้านจะบังแสงมาก่อนครับแล้วแสงจะเริ่มคล้อยเข้ามาสอดเข้ามาภายในบ้านได้เนี่ยตั้งแต่10 โมงเป็นต้นไปครับอย่างนี้แสดงว่าก็อาจจะมีช่วงที่โดยความที่พระอาทิตย์มันอ้อมใต้ก็อาจจะมีตรงนี้อาจจะแดดแรงเข้ามาแบบนี้เลยครับนี่ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องเตรียมในเรื่องของเจ้าม่านบังตาในลักษณะที่เป็นโรลเลอร์บลายเพราะว่ามันปรับองศาในการที่เราจะให้มันแสงมันสาดเข้ามาถึงเนื้อโต๊ะได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับใช่ทั้ง2ด้านเลยครับเหมือนกันเลยคอนเซ็ปต์เดียวกันแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือเมื่อกี้พี่นนท์ก็บอกว่าเวลาที่คุณแม่อยู่เนี่ยก็อาจจะมีโหมดที่ไม่ได้เปิดแอร์ใช่ครับที่เปิดหน้าต่างเอาใช่ครับตัวนี้ก็จะมีติดตั้งเป็นมุ้งลวดไปแล้วใช่ครับแต่ว่าการถ่ายเทของระบบเนี่ยนอกจากห้องนี้มันก็จะโฟลว์ไปที่ประตูออกเซอร์วิสใช่ครับซึ่งอันนั้นเราก็เตรียมไว้เป็นคือมันเป็นบานประตูทึบนะครับแต่ว่าที่แอบซ่อนไว้ด้านข้างของประตูทึบก็คือเป็นมุ้งลวดจีบซึ่งนั่นหมายความว่าเราบอกคุณแม่ได้เลยว่าคุณแม่เปิดค้างได้เลยแล้วก็ปิดมุ้งลวดจีบเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นบานประตูที่เราคุ้นเคยกันนะครับว่าเป็นบานประตูที่เปิดค้างแล้วก็เข้าออกไปในส่วนของครัวขวัญขโมงซักรีดอะไรได้โดยไม่ต้องคอยเปิดปิดประตูให้มันเสียงดังตลอดใช่แล้วก็จริงๆพอบ้านมันอยู่ในสเกลที่ไม่ได้ใหญ่มากการเดินจากครัวมาโต๊ะกินข้าวก็อยู่ในระยะที่แบบมันไม่ได้ไกลกันนะพี่ใช่ครับตอนที่คิดเนี่ยพี่ก็จะบอกคุณแม่ว่าจริงๆพี่ทำโต๊ะที่มีความกว้างหมายถึงว่าเนี่ยจากหน้าแก๊ปมาถึงพี่จริงๆมันจะมีความกว้างมากกว่าปกติครับจริงถือว่าไซส์ใหญ่นะพี่ใช่ไอ้ความกว้างตัวนี้จะใหญ่เพราะว่าเราพูดกันง่ายๆถ้าเราจะตักกับข้าวให้กันเนี่ยก็คือเอื้อมกันพอสมควรแต่ว่าพอคุณแม่ใช้คนเดียวเป็นส่วนใหญ่เนี่ยคุณแม่จะเอาใจกันคาไว้กองหนังสือคาไว้เต็มที่เลยเพราะว่าอันนี้คือระนาบที่คุณแม่จะเป็นเจ้าของแล้ววันที่มีเพื่อนๆมาคุณแม่จะสามารถขยับโต๊ะอันนี้เพราะว่าจริงๆพี่เตรียมส่วนขยายไว้ในการที่จะพับใช่ครับก็คือเป็นโต๊ะพับได้นั่นแหละเหมือนกับที่ในอดีตเขาทำกันจริงๆก็คือสามารถจะยื่นดึงมาได้ใช่ครับแล้วก็จัดโต๊ะเพราะว่าไอ้ความยาวของโซฟาเนี่ยคือสอดรับกับความยาวของโต๊ะจาก4-5 ที่นั่งให้กลายเป็น6-8 ที่นั่งใช่ครับแล้วก็เก้าอี้เสริมก็จะถูกเก็บไว้ในห้องเก็บของครับคือถ้าเราดูขนาดโต๊ะหรือแม้กระทั่งขนาดที่นั่งโซฟารวมไปถึงส่วนลิฟติ้งด้วยเนี่ยจะเห็นว่าจริงสเกลมันใหญ่นะพี่ครับทั้งที่จริงๆอาจจะทำให้เล็กลงกว่านี้ก็ได้แต่ผมว่าการทำใหญ่มันก็ทำให้ไอ้พื้นที่ใช้ชีวิตตรงนี้มันก็เหมือนเราก็อยากมาใช้งานมากขึ้นหรือรีแลกซ์มากขึ้นใช่ถ้าขยายความอย่างที่แก๊ปว่านะคือพี่บอกได้เลยว่าพื้นที่ที่เราใช้บริหารจัดการเล็กครับตั้งแต่ครัวแล้วจนมาถึงห้องเนี่ยถ้าเรานับกว้างคูณยาวจะดูเล็กในทางตรงกันข้ามครับพี่ตัดสินใจที่จะใช้อินทีเรียในลักษณะที่ใส่เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่เข้าไปแต่ว่าเป็นลักษณะที่เป็น built in fit in ให้เข้ามุมเข้าผนังทั้งหมดเพื่อเปิดพื้นที่สัญจรให้เหลือตรงกลางเท่าที่จำเป็นเพราะฉะนั้นไอ้ความใหญ่ของเฟอร์นิเจอร์จริงๆก็คือพฤติกรรมเอกเขนกหรือการใช้การวางของหรืออะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่พี่ตัดสินใจสร้างความคอนทราสต์ให้กับบ้านหลังนี้ในความใหญ่พี่ลดความสูงเขาลงเพื่อให้มันดูอุ่นมากขึ้นความสูงของโต๊ะกลางลดลงความสูงของโซฟาปกติแต่ในขณะที่ความสูงของที่นั่งตรงเนี้ยสูงขึ้นกว่าใช่เพื่อให้มันค่อยๆแยกเรื่องฟังก์ชันในรายละเอียดลงไปครับพอพูดเรื่องสัดส่วนความสูงถ้าต่อเนื่องไปถึงฝ้าเพดานนี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับผมก็รู้สึกว่ามันดูโปร่งอยู่นะจริงๆอันนี้คือความสูงปกติหรืออาจจะน้อยกว่าหมู่บ้านจัดสรรในสมัยนี้ด้วยซ้ำนะจริงๆความสูงตรงนี้แค่2.70 เมตร2.70 เมตรนะครับส่วนหนึ่งที่อาจจะช่วยทำให้เรารู้สึกว่ามันดูโปร่งขึ้นอาจจะเป็นช่องเปิดที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับจริงๆเรื่องพวกนี้ก็จะเหมือนเป็นองค์ประกอบที่จะช่วยเรื่องการรับรู้ได้ครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้จะให้พี่นนท์พาเข้าไปดูห้องด้านในซึ่งก็เราก็จะเดินกลับไปที่โถงตรงกลางนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูทางสุดทางแล้วกันนะพี่ก็จะเจอกับห้องนอนคุณแม่ใช่ครับที่เห็นอยู่เนี่ยที่เป็นมือจับนี่ก็คือเป็นห้องเก็บของใต้บันไดครับแล้วก็คือตัวบันไดอันนี้ขึ้นชั้น2ไปใช่ครับแล้วก็อันนี้เป็นห้อง powder room ครับก็แต่จริงๆทุกครั้งที่พี่จะแอบติดชาวเวอร์เอาไว้เผื่อคนที่มานอนด้วยเพื่อจะใช้โดยที่ไม่ต้องเข้าไปกวนในห้องนอนครับนี่ก็คือห้องนอนคุณแม่
คือที่นั่งเหมือนกับเป็นกระเป๋าสวนหลังบ้านของคุณแม่ก็เป็นมุมหลังบ้านที่ผมว่าน่าใช้งานมากเลยพี่ครับเราก็เลยพยายามแบ่งความยาวของห้องนี้เป็น2ส่วนใหญ่ๆคือส่วนที่เป็นเตียงกับส่วนที่เป็นที่นั่งหัวเตียงแต่ว่าหันหัวหรือหันหลังใส่กันนะครับเพราะว่าฝั่งนี้จะได้รับเข้าไปในส่วนที่เป็นห้องแต่งตัวกับห้องน้ำคุณแม่เขาแต่ตัวที่นั่งอันนี้ก็จะหันหน้าไปที่เก้าอี้ที่เอาไว้มองสวนกระถางหลังบ้านครับใช่ครับก็อย่างที่เราบอกไปว่าห้องนอนคุณแม่ชั้น1เนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังแล้วก็จะมีส่วนที่สามารถจะ access จากทางรอบบ้านได้ด้วยใช่ครับโอเคครับแล้วก็จากส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีทางที่เข้าไปยังส่วนของห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องน้ำด้วยใช่ครับห้องแต่งตัวห้องน้ำเนี่ยจริงๆมันเป็น pocket door ก็คือว่าเป็นประตูที่เปิดเก็บเข้าไปในผนังครับจริงๆจะมีบานเลื่อนกั้นอยู่ก่อนใช่ครับพี่ก็จะใช้สูตรผสมผสานเหมือนเดิมเลยครับแก๊ปก็คือว่าแยกเอาส่วนอ่างล้างหน้าให้ทำเป็นฟังก์ชันรวมกับที่แต่งหน้าแล้วก็อยู่คู่กับตู้เสื้อผ้าในขณะที่หุบเข้าไปข้างในก็จะกลายเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานส้วมล้วนๆก็จะเป็นส้วมอาบน้ำแล้วก็มีอ่างอาบน้ำขนาดเล็กให้เขาด้วยครับจริงๆเหมือนวิธีการมันก็จะเหมือนมีความ symmetry หน่อยๆนะพี่ใช่ก็คือเอาส้วมเป็นอยู่ตรงกลางแล้วก็แบ่งส่วนอาบน้ำที่เป็นชาวเวอร์กับอ่างใช่ครับครับแล้วถ้าเกิดว่าการทำอาบน้ำที่เราจะรู้สึกว่ามันเซฟหรือปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุครับคือปกติอย่างถ้ามันต้องก้าวอะไรก็อันตรายนะพี่คือมันเราคิดได้2แบบนะอันนี้เราเรียกว่าเป็นลักษณะอ่างอาบน้ำแบบ drop in ก็คือมีแท่นแล้วก็เป็นอ่างฝังลงไปแต่ความสูงของเขาอ่ะมันปัจจุบันนี้นะด้วย dimension สมัยใหม่เขาจะต้องอยู่สูงประมาณสัก50ถึง52เซนติเมตรซึ่งถ้าก้าวทีเดียวพี่จะมองว่าอันตรายพี่ก็เลยทำบันไดให้เขาเป็น1ขั้นแล้วก็มีราวจับนะครับแต่ก็มีลูกค้าบางท่านที่มองว่าเขาอยากก้าวทีเดียวเหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยให้เป็นความถนัดของแต่ละคนแต่สิ่งที่เราควรจะเสนอให้เขาคือมือจับแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนลองดูวิธีการดีไซน์แปลนของห้องน้ำที่มันเวลามันเมิร์จรวมกับห้องแต่งตัวก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่สามารถทำได้นะครับอยากถามพี่นนท์ถึงเรื่องวัสดุพื้นนิดนึงครับจริงๆตั้งแต่ทางเข้ามาตรงจุดที่เราเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นพื้นที่หลักๆของชั้น1เหมือนจะเป็นกระเบื้องแต่พี่ก็จะมีการเล่นการเปลี่ยนแปลงขนาดของมันในแต่ละโซนแล้วพอเข้ามาห้องนอนก็เปลี่ยนมาเป็นอันนี้เป็นไม้จริงใช่เพื่อเพิ่มความรู้สึกอุ่นคืออุ่นทั้งความรู้สึกที่เราสัมผัสแล้วก็อุ่นในเรื่องของอุณหภูมิสะสมไปด้วยนะครับคือเขาจะรักษาความอุ่นที่เท้าไว้ได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าเราเทียบตั้งแต่หน้าบ้านเนี่ยจะเห็นว่าพี่พยายามจะทำให้มันดูเป็นเหมือนกับความสากโดยใช้ texture ละเอียดใช่ไหมครับมันจะได้รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นตัวเบรกต่อเนื่องจากข้างนอกแล้วก็นั่งถอดรองเท้าแล้วก็เข้ามานำเสนอความอุ่นด้วยสีที่เป็นสีไม้แต่เนื้อวัสดุจริงเป็นกระเบื้องลายไม้เพื่อให้มันทนทานเสร็จปั๊บก็เข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวที่ให้มันอุ่นทั้งสัมผัสแล้วก็เนื้อของมันจริงๆแต่พอเข้าไปในห้องแต่งตัวกับห้องน้ำเนี่ยก็จะเริ่มกลับไปเป็นงานกระเบื้องอีกแต่ว่าก็จะเป็นท่อนแรกของส่วนแต่งตัวก็จะเป็นกระเบื้องลายไม้แต่พอเข้าไปในห้องน้ำอันนี้จะกลายเป็นกระเบื้องกันลื่นครับอันนี้มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนจากความทนทานไปสู่เซฟตี้ครับจริงๆก็จะเห็นว่าการที่เราเปลี่ยนกระเบื้องในแต่ละโซนก็จะส่งผลเรื่องของการรับรู้เหมือนกันใช่ครับใช่ซึ่งจริงๆเรื่องของพื้นเนี่ยข้างนอกเองโดยรอบบ้านพี่ก็มีการใช้วัสดุที่แตกต่างกันด้วยใช่พี่ใช้2วัสดุครับวัสดุที่เป็นเหมือนกับการรับรู้กลางทั่วไปก็คือสายล้างซึ่งอันนี้พี่ก็ต้องมานั่งเทสสีเราผสมระหว่างความเป็นดำเทากับกรวดแม่น้ำสีน้ำตาลเนี่ยเพราะว่าในท้ายที่สุดพื้นที่ข้างนอกจะต้องติดฝุ่นอยู่ดีครับเราเจือสีน้ำตาลเข้าไปเพื่อให้ความเป็นฝุ่นมันดูไม่น่าเกลียดเพราะนั้นก็จะเป็นสีผสมระหว่างดำกับสีน้ำตาลนะครับอันนี้ก็จะวิ่งวนเกือบจะรอบบ้านตั้งแต่ที่เราเดินเข้าบ้านมาแต่เมื่อไหร่ที่พี่พยายามชี้นำว่าพื้นที่ตรงนี้คือซักล้างแล้วก็เป็นเรื่องของงานบริการไม่ได้อยากให้ใครเข้ามาดูเห็นเนี่ยที่จะเปลี่ยนเป็นกระเบื้องเลยครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นการบ่งบอกของการใช้บ้านไปในตัวไม่ต่างอะไรกับพื้นที่ข้างในครับผม
ว่าบันไดก็จะรู้สึกว่าเหมือนลูกตั้งมันดูชันนิดนึงหรือเปล่าพี่ใช่ครับพอเราพยายามจะประหยัดการใช้พื้นที่อะไรใดๆเนี่ยครับจำนวนลูกบันไดของพี่จะเหลือน้อยลงคราวนี้พอจำนวนลูกบันไดเหลือน้อยลงก็แปลว่าความชันของมันจะมากขึ้นใช่แล้วก็การซอยขั้นบันไดระหว่างทางก็จะเยอะขึ้นด้วยครับคราวนี้พอเราขึ้นมาวิธีการวางผังของชั้น2ซึ่งเป็นชั้นของคนที่ยังอายุไม่เยอะอย่างที่ภรรยาแล้วก็ลูกๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการจัดการพื้นที่ที่เหมือนเดิมนะครับแนวทางก็คือโถงตรงกลางแล้วก็แจกขวาซ้ายนะครับชั้น2ทางฝั่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางหมดเลยเหมือนเป็น living เป็นสันทนาการใช่ครับมีมุมของน้องๆใช่ครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีชั้นลอยด้วยแล้วก็ส่วนห้องนอนจะถูกผลักอยู่ด้านหลังเลยซึ่งก็จะมีห้องนอน2ห้องใช่ชั้นนี้จริงๆความสูงเท่ากับชั้นที่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าวิธีการจัดการปริมาตรเนี่ยจะทำให้มันดูเตี้ยลงด้วยการสร้างกรอบซุ้มประตูให้มันเตี้ยกว่าชั้นข้างล่างเพื่อที่จะซอยความเตี้ยของชั้นอ่านหนังสือซอยให้เกิดเป็นชั้นลอยอยู่ข้างบนแต่ถ้าเราเดินไปที่ห้องนี้ปรากฏว่าเรากลับทำให้มันเป็นฝ้าเพดานไล่ตีไปตามความสูงของฝ้าเพดานมันจะกลายเป็นห้องที่ไม่ได้กว้างใหญ่แต่มีความสูงขึ้นไปแบบสูงชะลูดตอนนี้พี่นนท์ก็พามาดูห้องแรกของชั้น2นะครับจะเป็นห้องที่อยู่ทางฝั่งด้านหน้าบ้านครับก็เหมือนเป็นห้องสันทนาการใช่ไหมใช่ครับห้องนี้คือพี่บริหารจัดการที่ฝ้าเพดานที่สูงไล่ไปตามสโลปของหลังคานะครับแล้วก็จัดการให้มีหน้าต่างใหญ่2ด้านออกไปหาเฉลียงด้านบนฝั่งด้านนั้นพี่จะเรียกว่าเป็นเฉลียงไม้ระแนงเฉลียงไม้เลื้อยแต่ฝั่งด้านนี้พี่จะเรียกว่าเป็นเฉลียงไม้กระถางแล้วก็ตั้งใจทำไว้เพื่อให้มันเป็นส่วนต่อขยายจากห้องนี้ในการออกไปนั่งพูดคุยนั่งดื่มนั่งอะไรเงี้ยครับช่วงเวลาประมาณโพลเพลไปถึงค่ำใช่เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในวิธีคิดแบบเดียวกันก็คือว่าตัวห้องภายในแกไม่ได้ใหญ่แกก็ดูตั้งแต่ระยะของชั้นทีวีจนมาถึงระยะที่แกนั่งเนี่ยจริงๆระยะมันแค่ประมาณสัก2 เมตรเองนะครับเรามองว่าห้องนี้มันคือพื้นที่ของพวกเราพ่อแม่ลูกที่ลูกเล่นเกมสมมติพวกเราไม่ใช้หรอกนะครับหรือว่าลูกเล่นเกมคุณแม่ขึ้นมาเดินออกกำลังกายหรือนั่งนอนซีรีส์แล้วก็มีพี่ออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับวางแผนให้การใช้สอยเนี่ยเป็นข้างในเชื่อมออกไปข้างนอกใช่มันไม่ใช่แบบว่าข้างในทีเดียวครับซึ่งก็ยังคงย้ำอย่างที่พี่บอกว่ามันก็จะเป็นรูปแบบการใช้ชีวิตที่เราออกไปข้างนอกด้วยใช่ครับแต่สิ่งที่ชัดเจนในฐานะว่าเราเป็นสถาปนิกแล้วก็ทำงานนอกเหนือจากเรื่องของแปลนก็คือว่าปริมาตรหรือตัวรูปตัดของเขาห้องนี้เป็นห้องที่อยู่ด้านหน้าบ้านที่อาศัยปริมาตรที่สูงโปร่งขึ้นไปใช่ไหมครับแต่ยิ่งเราเดินออกไปทางหน้าบ้านน่ะแล้วมันไปทางทิศใต้ใช่ไหมชายคาพี่จะกดต่ำลงไปเรื่อยๆตามสโลปแล้วแถมยังใช้ผ้าใบเพิ่มอีกผ้าใบ outdoor เนี่ยลากออกไปอีกเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวที่กำหนดพฤติกรรมของเราว่าเราจะค่อยๆเคลื่อนที่ช้าลงแล้วก็กดตัวเองลงจนไปถึงที่นั่งซึ่งเรือนพื้นถิ่นหรือที่ไหนๆเนี่ยเขาทำอยู่แล้วแล้วโอกาสที่เราจะได้ทำก็คงหนีไม่พ้นบ้านตัวเองดังนั้นมันก็เลยกลายเป็น texture ที่เกิดขึ้นจากโวลุ่มข้างในโวลุ่มชายคาแล้วก็โวลุ่มผ้าเต็นท์อย่างเงี้ยครับแต่จริงๆถือว่าสำคัญมากๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้ออกไปใช้ข้างนอกนะครับถ้าเกิดว่าลองคิดว่ามันร้อนๆเลยอ่ะโอ้มันก็จะร้อนแล้วก็ทีนี้มันเสียประโยชน์ไม่ได้ใช้งานทีนี้พอพูดเรื่องปริมาตรหรือว่าอย่างฝ้าเนี่ยมันก็สืบเนื่องมาจากตัวของลักษณะของฟอร์มอาคารภายนอกใช่ไหมพี่ซึ่งจริงๆบ้านหลังนี้เราก็ยังไม่ได้พูดเรื่อง exterior เท่าไหร่เลยครับถ้าอยากให้พี่พูดว่าลักษณะของรูปแบบหลังคามันถูกคิดมาจากอะไรแล้วก็ทำไมฝั่งนึงถึงเป็นหลังคาที่แบบปิดทึบแต่ฝั่งนึงเราเปิดโล่งแล้วก็เหมือนเป็นแค่ระแนงเนี่ยครับอันแรกที่พี่คิดกับบ้านหลังนี้คือพี่จะพยายามใช้ประโยชน์จากทิศใต้เพราะว่าวางแผนตั้งแต่แรกว่าเราจะใช้โซลาร์เซลล์นะครับเมื่อมันได้ความคิดได้แบบนั้นปั๊บเนี่ยมันทำให้เราค่อยๆเกล่าเรื่องของหน้าจั่วที่ง่ายที่สุดครับจากสโลปเตี้ยหน้าขึ้นสูงกลางสโลปลงไปด้านหลังเกิดเป็นจั่วแต่วิธีการที่เราจะเอาแสงเข้าจากจั่วกลายเป็นวิธีคิดในรายละเอียดว่าจั่วฝั่งที่ยื่นไปทางหน้าบ้านจะเป็นจั่วทึบแล้วใช้โซลาร์เซลล์
แต่จั่วที่อยู่หน้าบ้านฝั่งขวาเราอยากได้จั่วโปร่ง ครับ เราเลยเปลี่ยนมันเป็นระแนงกับไม้เลื้อยหรือเนี่ยอย่างสนเกวิเลีย Sansevieria ที่มี texture ใบที่บางเบาใช่ไหมครับแล้วค่อยไปเป็นส่วนยอดที่เป็นทึบแล้วก็ไล่ทึบลงไปจนถึงด้านหลังเพราะว่าส่วนทึบที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดปริมาตรที่เราเรียกกันว่า air pocket เพื่อไม่ให้ความร้อนมันจากหลังคาลงมาถึงห้องนอนครับมันก็จะไล่เป็นชั้นๆแบบนี้แต่ด้วยความว่าจั่วอันเนี้ยที่เราตั้งใจไว้คือการขวานออกกับเปลี่ยน texture มันมีอยู่แค่ลูกเล่นเดียวที่พี่อยากใช้ก็คือว่าพี่อยากได้บ่อต้นไม้ที่เหมือนพุ่งเข้ามาเสียบกับหน้าจั่วครับก็เลยกลายมาเป็นบ่อต้นไม้ใหญ่ที่เป็นต้นสนเกรวิเลียถ้าเราไม่ต้องการแดดคือเราก็ทำกำแพงทึบเลยใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เราคิดเราตั้งใจอยากได้บรรยากาศเพราะฉะนั้นพี่ยอมคว้านเขาออกแต่เราต้องลงรายละเอียดว่าแล้วเราจะปลูกต้นไม้กรองแสงยังไงครับเพราะว่าร้อนแน่นอนครับที่ตะวันตกเพราะฉะนั้นเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราทำมันได้ถูกต้องไหมตอนนี้สนเกวิเลียทำให้เรามั่นใจว่าเราถูกไปครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งคือไม้เลื้อยครับรอให้ไม้เลื้อยว่าเขาจะเลื้อยขึ้นไปแล้วได้อย่างที่เราอยากได้ไหมก็คือจริงๆอยากให้เลื้อยแล้วก็เต็มระแนงเลยใช่ไหมครับใช่ครับอันนี้พี่เลือกเป็นมัทุรดาครับสนเกวิเลียเป็นเหลืองเลื้อยและมัทุรดาเป็นสีแสดอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคครับเดี๋ยวจากนี้ให้พี่นนท์พาไปดูห้องทำกันบ้านของน้องๆนะครับอันนี้ก็คือห้องกลางที่พี่เรียกว่าเป็นห้องทำกันบ้านห้องหนังสืออะไรเงี้ยครับก็จะอยู่หน้าโถงบันไดครับจริงๆขึ้นมาชั้น2ปุ๊บก็จะเจอพื้นที่นี้ก่อนใช่ก็คือหลักๆเลยก็คือว่าเราเตรียมลักษณะของการใช้งานให้เป็นโต๊ะยาวก็คือด้วยพื้นที่เล็กใช่ไหมครับก็จะเป็นโต๊ะยาวที่เนี่ยสมมติว่าแก๊ปสไลด์ไปทางฝั่งขวาพี่สไลด์มาทางฝั่งครับต่างคนเพราะฉะนั้นมันต่างคนก็จะมีสเตชันเป็นของตัวเองนะครับมันจะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมกลับไปที่พี่บอกว่าเป็นประตูที่เข้าห้องน้ำเพราะแปลว่าจากห้องสันทนาการหรือระเบียงเฉลียงใดๆเนี่ยก็จะใช้ห้องน้ำเนี่ยซึ่งเป็นห้องน้ำใช้ร่วมกับห้องนอนลูกสาวครับก็จะเป็นมี double access นะครับถ้าเกิดใช้งานในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางเข้าทางด้านนี้ใช่ครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเชื่อมกับห้องนอนเลยใช่ครับพี่เป็นคนเชื่อในเรื่องการแชร์ครับเพราะว่าอะไรที่แชร์ได้พี่รู้สึกว่าเราจะได้พื้นที่อย่างอื่นซึ่งคำว่าพื้นที่อย่างอื่นสำหรับพี่คือพื้นที่ภายนอกที่เราเรียกว่าเป็นบรรยากาศแต่เนี้ยฟังก์ชันเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องพฤติกรรมที่เราปรับเปลี่ยนขยับตัวเองได้นะครับแล้วก็ระหว่างที่เราทำแบบไปเนี่ยอันนี้แหละคือสิ่งที่เกิดมาจากประสบการณ์ว่าเราไปทำให้กับลูกค้าแล้วเราก็อยากได้เองก็เนี่ยแหละครับไอ้เจ้าทางขึ้นที่เป็นทางขึ้นเล็กๆเป็นซอกบันไดที่พับตัวเองขึ้นไปแล้วกลายเป็นที่นอนของลูกชายครับใช่ครับซึ่งจริงๆมันก็อย่างที่เราคุยกันว่าด้วยปริมาตรของชั้น2พอหลังคามันเป็นเฉียงจ่วยเราก็สามารถจะเหลือพื้นที่เพราะมันสูงกว่าห้องนั้นอีกครับใช่ไหมครับพอพี่ลองมาคำนวณในแบบว่าเราสามารถซอยได้อะไรยังไงเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าสนุกดีเอาแน่เอาอย่างนี้แน่ก็คือทำก่อนบอกภรรยาทีหลังเหมือนเดิมใช่แต่ว่าชั้นวางด้านบนจะมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพี่จะทำเหมือนเป็นส่วนที่มันยื่นมานิดนึงนะครับใช่ครับเพื่อให้เปิดจัดการหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยคือเริ่มต้นน่ะถ้าเราจะเก็บหัวบันไดตรงบริเวณฝั่งข้างหลังพี่พอดีปั๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนกับเป็นด็อกยื่นออกมาหากำแพงหน้าต่างฝั่งนี้พี่ก็เลยดีเลยครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นความบังเอิญที่ลงตัวว่าพี่อยากได้หน้าต่างที่ชั้นลอยพอดีเพราะฉะนั้นหน้าต่างที่ชั้นลอยกับการที่มีด็อกแบบนี้มันจะทำให้เกิดจังหวะของการออกไปเปิดปิดหน้าต่างไม่ให้ข้างบนมันอบร้อนแล้วก็ลูดผ้าม่านได้ถ้าต้องการครับเรามาจากประตูคนละที่ใช่ก็เมื่อกี้พี่นนท์ก็คือจะมาจากโถงกลางแล้วก็เข้ามาที่ห้องนอนของลูกนะครับใช่ครับส่วนผมก็เมื่อกี้มาจากห้องน้ำซึ่งก็คือห้องทำกันบ้านเชื่อมมาจากห้องเชื่อมมาครับก็อย่างที่เราบอกไปว่ามันเป็นห้องน้ำส่วนกลางที่มี double access นะครับใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของลูกสาวนะครับแก๊ปดูจากขนาดก็คือมันจะเป็นขนาดพอดี
ยิ่งกว่าพอดีก็หมายความว่าเตียงพี่ก็ยังใช้เป็นเตียงไซส์ใหญ่ก็คือ Queen Size นะครับพี่จัดการเอาเตียงเข้ามุมตู้เสื้อผ้าอยู่ที่ปลายเตียงมีระยะเปิดสวิงปกตินะครับแล้วก็มีลิ้นชักเก็บของแสงธรรมชาติเข้าจากหน้าต่างบานเล็กแล้วก็ไปออกหน้าต่างบานใหญ่ข้างเตียงนะครับแล้วก็ส่วนของห้องน้ำเนี่ยเมื่อกี้พอผมเดินผ่านมาก็จะเห็นว่าจริงๆสเกลก็จะไม่ได้ใหญ่นะพี่ไม่ได้ใหญ่เลยพอดีเลยทั้งระยะแบบเปิดประตูเข้ามาอะไรนี่คือพี่คือวางไว้แบบเป๊ะมากนะใช่ครับอ่างล้างหน้าก็จะเป็นอ่างล้างหน้าไซส์คอมแพคนะครับแต่ระยะความกว้างของตัวที่นั่งส้วมก็จะเอาระยะพอดีที่90เซนจังหวะการเปิดปิดของตัวห้องอาบน้ำอะไรเงี้ยกับระยะของการแขวนผ้าเช็ดตัวคือเราก็จะคิดเผื่อในทุกกำแพงครับคือต้องบอกว่าอย่างที่พี่นนท์พูดว่าการที่เราเลือกใช้ห้องน้ำแชร์หรือการลดขนาดห้องน้ำต่างๆเนี่ยมันก็ไปส่งผลที่ทำให้เราเหลือพื้นที่ที่เราจะสามารถทำพื้นที่ outdoor ภายนอกได้ใช่ครับซึ่งจริงๆก็อยากบอกทุกคนว่ามันทำได้นะแล้วก็ห้องน้ำในสเกลเล็กกว่าที่คุณเคยใช้อยู่จริงๆมันก็ยังสามารถใช้งานได้ดีใช่ครับพี่เชื่อว่าหลายคนที่มีการเดินทางไปนู่นนี่นั่นเนี่ยเราก็จะพบว่าในหลายที่ที่ไม่ใช่บ้านเราเขาก็ทำในสเกลประมาณนี้แหละใช่ไหมพอโลกทัศน์เรามันกว้างขึ้นเราก็คิดว่าทำไมเราจะทำไม่ได้นะครับอีกอันนึงที่อยากเล่าให้ฟังก็คือห้องนอนทั้ง2ห้องนี้มีสิ่งหนึ่งเหมือนกันก็คือว่าพี่เล่นกับปริมาตรเหมือนเดิมจะเห็นว่าตัวประตูกับฝ้าเพดานตรงช่วงประตูทางเข้าเนี่ยพี่จะทำให้มันแค่ระดับพอดีนะครับซึ่งไอ้ความลึกของฝ้าเพดานอันเนี้ยจริงๆมันสอดรับไปกับตัวความลึกของทับหลังของหน้าต่างฝั่งนี้เพราะเราวางแผนไปแล้วว่าเราจะใช้แอร์ระบบไหนตัวแอร์เป็นแบบนี้มันก็จะเลยกลายเป็นความสูงที่เป็นเส้นเดียวกันด้วยความสูงที่เราดูแล้วมันจะต้องมีความแตกต่างกันประมาณนี้พี่ก็เลยจับมันมาเป็นลูกเล่นว่าเข้ามาเตี้ยพอถึงส่วนนอนแล้วค่อยขยายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมันก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ตอนนั้นที่ผมไปบ้านหลังหนึ่งของอาจารย์เขาก็เป็นบ้านไซส์เล็กเหมือนกันพี่เขาก็จะบอกว่า1วิธีการที่เราทำให้รู้สึกว่าพื้นที่แคบเนี่ยมันดูกว้างขึ้นคือการที่เราทำให้บางทีมันมีเรื่องของปริมาตรที่แตกต่างเดี๋ยวสูงใหญ่เล็กกว้างอะไรอย่างเงี้ยใช่เลยแล้วพอจากปริมาตรเสร็จปั๊บพี่ค่อยเปลี่ยนสีเพราะสีในห้องนอนจะเป็นสีที่อุ่นกว่าสีที่อยู่ข้างนอกอ๋อครับอันนี้มันจะออกเทากว่าหน่อยอันนี้จะออกเป็นเทาอมน้ำตาลแล้วก็พอไปถึงฝั่งหน้าต่างผืนใหญ่ปั๊บที่ปรับเป็นดำเลยครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนกับกำแพงที่มีอยู่ในห้องนี้พอมันต่างสีกันปั๊บมันจะแยกมิติออกจากกันมันก็เลยไม่รู้สึกว่าบีบเข้ามาขนาดนั้นครับจริงๆก็ถือว่าพี่ก็ใช้เรื่องของดีไซน์ฟันดัเมนทัลหรือว่าเป็นองค์ความรู้เรื่องของสถาปัตยกรรมที่มันช่วยเรื่องการรับรู้เยอะมากครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องสุดท้ายครับก็จะเป็นห้องนอนของพี่นนท์นะครับเล็กกว่าอันนี้เล็กกว่าดีแต่ว่าไม่ปนห้องน้ำกับใครโอเคครับเชิญครับลักษณะของมันจะเล็กกว่าห้องที่แล้วเพราะว่าพี่จากความกว้างของเสาพี่ดันกำแพงเข้ามาชิดฝั่งห้องนอนพี่และยิ่งไปกว่านั้นคือพี่ใส่เจ้าฟูกที่นอนที่เป็น king size เข้าไปด้วยเข้ามุมครับของเราด้วยความว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้แชร์กับใครห้องน้ำนี้ก็ไม่ได้แชร์กับใครเพราะฉะนั้นเราทำพื้นที่ตรงนี้ให้เล็กที่สุดได้นะครับที่เราเซตแล้วก็ต่างจากห้องที่แล้วเพื่อให้แกเห็นก็คือว่าอย่างห้องที่แล้วใช่ไหมพี่ลองปิดม่านให้ดูอันนี้พี่ลองเปิดม่านให้ดูแต่วิธีการเหมือนกันเลยก็คือว่าจะมีหน้าต่างผืนใหญ่อยู่ฝั่งหลังบ้านแล้วก็มีหน้าต่างเล็กอยู่ตรงบริเวณฝั่งหัวนอนฝั่งด้านนู้นก็จะมีหน้าต่างเล็กฝั่งด้านข้างแล้วก็มีหน้าต่างผืนใหญ่ฝั่งหลังบ้านเหมือนกันครับก็เพื่อให้มันอากาศถ่ายเทคอสเซนเทชันได้ใช่ครับอันนี้ก็จะพลิกแพลงเล็กน้อยเช่นพอมันแคบกว่าแทนที่ตู้เสื้อผ้ามันจะเป็นแบบเปิดก็จะกลายเป็นแบบสไลด์เรื่อยครับในขณะที่ห้องน้ำอันนี้จากพื้นที่ที่เกิดขึ้นและเหลืออยู่ก็จะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่ที่มีขนาดกว้างใหญ่กว่าห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันก็ต้องเผื่อพื้นที่ของภรรยาใช้ห้องน้ำไปด้วยใช่ที่ได้ดูบ้านครบเรียบร้อยครับก็ชวนพี่นนท์มานั่งตรงส่วนหลังบ้านนะครับจริงๆอยากจะให้พี่สรุปเรื่องของความพอดีอีกครั้งหนึ่งผ
ผมจำได้ว่าตอนแรกที่เราประชุมกันอ่ะพี่ไม่ได้พูดแค่ว่าความพอดีเฉยๆแต่พี่พูดว่าพอดีอย่างมีรสนิยมด้วยก็เลยอยากให้แรปอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันครับเพราะจริงๆบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่มีความหมายกับพี่ทั้งในแง่ที่ว่าเป็นบ้านของคุณแม่ของภรรยาแล้วก็เป็นบ้านที่พี่เองก็มาอยู่ด้วยนะครับขนาดไม่ได้อยู่ที่แปลนครับเราเป็นขนาดที่อยู่ด้วยปริมาตรพอเติบโตมาถึงวัยนี้ปั๊บเรื่องของปริมาตรที่กระจายตัวแล้วก็ซ้อนทับกันเนี่ยกลายเป็นเทคนิคที่เรารู้สึกว่าสนุกแล้วก็อยากจะเอามาใช้เพราะว่าเรารู้สึกว่าไอ้เทคนิคนี้มันเป็นเทคนิคที่ใช้แล้วคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปคือหลายครั้งบางทีเรามองว่าโอเคเราอยากได้สูงโปร่งอะไรเงี้ยครับจริงเพียงแต่ว่าถ้าเราสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เราได้จากโครงสร้างแล้วสามารถทำให้เรามีความเพลิดเพลินไปกับปริมาตรที่หลากหลายภายในบ้านทั้งที่มันเป็นแปลนปกตินะครับพี่คิดว่าอันนี้เป็น choice ที่พี่เลือกสำหรับบ้านหลังนี้แล้วก็คิดว่าในอนาคตพี่คงจะดำเนินด้วยท่านี้แหละครับพอถึงจุดที่เกี่ยวข้องกับชีวิตนอกเหนือจากเรื่องของความพอดีพี่คิดว่าสิ่งที่มันเติมพลังชีวิตจริงๆคือบรรยากาศมันคือองค์ประกอบของการเติมชีวิตชีวาให้กับตัวบ้านครับซึ่งเรื่องพื้นที่สีเขียวเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องชีวิตชีวาที่ชัดเจนที่สุดเพราะมันเป็นชีวิตประเภทหนึ่งที่อยู่กับเราแต่ว่าไอ้สิ่งที่พี่พยายามจะผนวกด้วยว่าชีวิตชีวาอย่างมีรสนิยมก็คือว่าจริงๆเนี่ยพี่ถกกับน้องๆที่อยู่ในวงการอื่นอย่างวงการศิลปะหรือว่าวงการออกแบบในสาขาอื่นนะครับพี่ก็จะรู้สึกว่าทุกคนใส่ชีวิตตัวเองเข้าไปในงานตลอดเวลาแล้วเรารู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่พี่รับรู้ถึงงานของพวกเขาอันนั้นพี่เลยรู้สึกว่าการที่เรารับงานของเขามาไว้ในบ้านมันเหมือนเป็นการเติมชีวิตเข้าไปในบ้านเพราะฉะนั้นมุมมองที่มันเกิดขึ้นนอกเหนือจากเรื่องของพื้นที่สีเขียวมันจะกลายเป็นเรื่องของงานศิลปะหรืองานสะสมสิ่งของเพราะพี่คิดว่าพวกนี้มันบรรจุเวลาแล้วก็เรื่องราวของชีวิตของชิ้นงานนั้นไปอยู่ด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นชีวิตที่เรามีจินตนาการกับสิ่งของกับชีวิตที่เราอยู่กับสิ่งแวดล้อมมันคือสิ่งที่พี่มองว่าอันนี้คือรสนิยมที่เราอยากผนวกเข้าไปในความพอดีครับ